สวัสดีครับทุกคนกลับมากับรายการไฟท์คับอีกหนึ่งรอบที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับวันนี้ผมโฮสต์เจแจ๊สจะรับหน้าที่แทนพี่ทีมในตอนที่11ของไฟท์คับในวันนี้นั่นเองก่อนที่เราจะเริ่มในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของพวกเรานะครับก็คือโซวี่นั่นเองที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นใหม่สุดพิเศษสำหรับแฟนคลับโซวี่ทุกคนนะครับลดสูงสุดถึง 50% ใน 7.7 ในรอบนี้ที่ Shopee BenQ นั่นเองนะครับโอเคก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาสุดพิเศษในวันนี้นะครับเรามาพูดถึง Master Toronto ที่เพิ่งจบไปแล้วก็ Stage 2 ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องแสดงความยินดีกับ Paper Rex ด้วยนะครับที่ชนะ Master Toronto ไปอย่างสุดโหดเลยนะครับผมหลังจาก Master นี้จบไปพวกเราก็จะมีการชมรายการ EWC หรือว่า eSport World Cup นั่นเองนะครับซึ่งจะจัดในวันที่ 8-14 กรกฎาคมนี้ก็หลังจาก EWC จบปุ๊บก็จะมีรายการ Stage 2 นั่นเองนะครับซึ่งทั้ง4ลีกก็จะมีวันเริ่มไม่เหมือนกันนะครับเพื่อจะไปแข่ง World Champion 2025 ที่ปารีสนั่นเองครับสำหรับโซนจีนจะเริ่มแข่งในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้สำหรับโซนแปซิฟิกบ้านเราจะเริ่มวันที่ 15 กรกฎาคมสำหรับโซนยุโรปจะเริ่มวันที่ 16 กรกฎาคมและโซนอเมริกาก็จะเริ่มวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นั่นเองครับผมก็ใครที่สนใจอยากดูการแข่งขันก็สามารถมาดู Watch Party กับจัดได้ในช่อง YouTube หรือว่า Twitch ของจัดนั่นเองนะผมแล้วตอนนี้เรามาเข้ารายการของวันนี้กันดีกว่าก็หลังจากเราอัปเดตข้อมูลกันไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาพูดถึงหัวข้อ IGL กันดีกว่าหรือว่า In Game Leader กันนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนทราบว่าบทบาท IGL เนี่ยเป็นบทบาทที่สำคัญมากในทีมไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเป็นได้นอกจากการสั่งแผนแล้วเนี่ยยังต้องมีความรับผิดชอบอื่นๆอีกมากมายความกดดันภายในทีมอีกด้วยแล้วตอนนี้เราก็พบกับครูเซิร์ฟนะครับผมที่เป็น IGL ของทีม Valorant นั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับก็เดี๋ยวมาถามคำถามทั้งสองคนดีกว่าเกี่ยวกับการเป็น IGL นะครับผมก็ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยทำหน้าที่ IGL เนี่ยต่างคนก็เป็นเพลเยอร์ที่ตาม IGL อีกคนนึงมาก่อนก็อยากรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างการที่เราต้องแบบตามคำสั่งของคนอื่นก็รู้สึกว่าเล่นง่ายครับพอมีแนวทางว่าต้องทำอะไรก็เราก็แค่คิดในส่วนของเราไม่ต้องคิดเผื่อส่วนของคนอื่นแล้วก็ทำให้รู้สึกเล่นง่ายขึ้นครับรู้ว่าต้องทำอะไรแล้วเราก็โฟกัสในหน้าที่ของเราได้ดีขึ้นครับก็เหมือนกันครับก็ตอนแรกที่ยังเล่นอยู่ก็มันก็ชิลเพราะว่าเราก็คิดแต่ของเราอย่างเงี้ยเราไม่เคยแบบว่าต้องมาคิดว่าต้องทำนี้กับคนอื่นเราต้องเล่นยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็รับคำสั่งแล้วก็ทำตามแค่นั้นโอเคแล้วก็อยากรู้ว่าแต่ที่เราเคยเป็นคนตามมาก่อนอะจังหวะที่เขาเลือก IGL เนี่ยคือคุยกันยังไงถึงแบบเลือก IGL ออกมาได้พี่ทีมแบบในทีมเขาคุยกันยังไงอ๋อมีแบบต้องแบบคนมี personality หรือ character อะไรไหมถึงแบบต้องเรียกไม่มีครับคือตอนที่ได้เป็น IGL โอเคถ้าย้อนกลับไปตอนชุด2023ที่เป็นฟ็อกยังอยู่ฟ็อกมันแค่บอกขี้เกียจเป็นแหละแล้วมันก็เหลือไอ้เก่งเหลือฟุกปั้นเจมแล้วใครอ่ะ มันไม่มีละก็เลยตกมาเป็นหน้าที่ของผมครับใช่แต่หลังจากนั้นก็เป็นเลนเน่ย้ายมาอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดฝรั่งเป็นเลนเน่ที่เป็นคนสั่งแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเพราะตัวเองได้สั่งมาปีหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีประสบการณ์มากกว่าครับก็เลยขอลองเป็นคนสั่งแผนแทนได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าอ่านเกมได้ละเอียดกว่าแล้วก็มีแนวทางในการเล่นมากกว่าไม่ต้องฝึกใหม่หมดอะไรประมาณนั้นพี่ทีมเสนอตัวเองเข้าไปใช่ครับรอบที่2ใช่แล้วของมีอะเอาผมตอนแรกก็ยังไม่ได้เป็น IGL ครับก็เล่นเรื่อยๆก็หาคนมาเป็น IGL เพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะไหวเพราะว่าตัวเองก็คิดว่าตัวเองโง่อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนที่แบบว่าแข่งเนี่ยมันแบบว่ามันหนักกันทั้งทีมครับจนแบบว่าคนเก่าอะไรเงี้ยมันก็แบบว่า ไม่พูดแล้วกันนะแต่ว่ามันก็แบบว่าพี่แบบว่าโค้ชหรือว่าอะไรคนในทีมก็แบบไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนแบบตัดสินใจใหม่แล้วแบบเขาก็ตัดสินใจให้ผมมาลองก่อนว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยว่าแบบผมจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาลองมันก็ช่วงแรกมันก็จะแบบติดขัดบ้างแต่ว่ามันก็ถือว่ามีทรงแต่ตอนนี้มันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วครับก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจนแบบเราได้ลองเป็น IGL แล้วรู้สึกยังไงตอนเขาบอกว่าเฮ้ยหมีลองเป็น IGL ดิก็ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย
คือเขาว่าบ่นหลายรอบแล้วว่าให้ผมเป็นได้ไหมผมเป็นได้ไหมแต่ว่าผมอะตอบว่าไม่เอาอะผมยังไม่อยากเป็นอะไรเงี้ย เพราะอะไรไม่อยากเป็น เพราะรู้สึกว่าแบบก็มันกดดันแล้วก็ผมไม่รู้ว่าผมจะคิดอะไรออกไหมเพราะว่าปกติก็คิดอะไรไม่ค่อยออก โอเค แล้วของพี่ดีมาแบบรอบแรกที่ฟ้าบอกกูไม่เป็นละแล้วตกที่พี่ทีมรู้สึกไง เมื่อตอนนั้นก็เหมือนมันมีแผนเล่นอยู่แล้ว ก็เลยแบบว่าเล่นตามแผนไปครับก็แค่สั่งเหมือนมีแผน1 ถึง 10แล้วก็สั่ง3 6 7 8วนไปเรื่อยๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแต่พอที่มันยากจริงๆคือหลังจากนั้นแหละคือหลังจากที่มาขอเป็น IGL ตอนอยู่กับชุดฝรั่งอยู่กับฟรอสเนี่ยครับเหมือนฟรอสมันจะออกแนวประมาณว่าแบบมันเป็นสไตล์การเล่นแบบฝรั่งอะแล้วแบบมันต้องคิดภาพรวมเยอะมันต้องคิดถึงคนนู้นคนนี้คนนั้นคือต้องคิดหน้าที่คนอื่นแทนในเกมจังหวะในเกมตลอดเวลาเลยแล้วมันไม่เหมือนกับที่เคยเล่นแต่ก่อนก็คือแค่บอกว่าเอ้ยทุกคนแผนนี้นะแล้วทุกคนก็รู้หน้าที่แหละเหมือนเราแค่เป็นคนเลือกแผนแต่เราที่จริงไม่ได้สั่งแผนเราแค่เลือกแผนมาใช้แล้วเหมือนไออันที่มันยากจริงๆคือตรงที่จังหวะกลางเกมจังหวะอ่านฝั่งตรงข้ามอ่านฝั่งเราแล้วก็เหมือนเขาจับเราได้แล้วเราจะไม่ฝืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันจะเป็นความว่าแบบเอ้ยเราสั่งแผนนี้ไปแล้วเราก็จะเล่นแผนนี้แหละเราจะไม่แคนเซิลเราจะพูดปุ๊บก็คือทำอันนั้นเลยเราถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามจะรู้ไม่เป็นไรเราจะทำแต่เดี๋ยวนี้มันคือแบบเอ้ยเขาอ่านเราออกแล้วเขาอยู่เยอะเราโยกกลับทุกครั้งที่เราจะตีเราต้องตีบอมที่มีคนน้อยตลอดหรือถ้าเราเป็นฝั่งกันเราต้องไปอยู่ฝั่งที่มันกำลังจะตีตลอดเวลาคือเราต้องอ่านภาพรวมตลอดเวลาซึ่งเหมือนมันยากกว่าตอนที่เล่นตอนแรกมากเพราะว่าเหมือนตอนแรกเล่นแค่แบบใช้ไหวพริบใช้ใจเอาว่าแบบเดาว่าเดี๋ยวมันมาตรงเนี้ยแหละไม่ก็ตรงนั้นน้อยความรู้สึกล้วนๆแต่ตอนหลังมันต้องเริ่มข่าวเริ่ม อินโฟ สร้างข่าวเริ่มทำข่าวเริ่มทำให้เขาโยกหลอกอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่เป็นอันจะยิงเลยคือมัวแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้ยิงเลย ก็หนักอยู่เป็น IGL นั้นหลังๆโอเคแล้วตอนนี้พี่ทีมก็ถือว่าเป็น experience IGL ใช่ไหมแต่กลับมาที่เห็นหมีอะตั้งแต่เริ่มอะจนตอนนี้หมีได้เป็น IGL อะในฐานะรุ่นพี่อะพี่รู้สึกไง เอาจริงๆตอนแรกคิดว่า ถ้าหยาบๆเลยก็ Academy ทำอะไรวะ แบบไอ้นี่นะ ตอนแรกยังไม่ได้เป็นไง ก็ใช่ไงไม่แต่พอมารู้ตอนหลังไงว่าแบบ Academy ทำอะไรวะแบบเอาไอ้นี่เป็นไอเจียวกูงงมาก แล้วก็แต่พอได้ซ้อมกับ Academy บ่อยๆก็เริ่มรู้แล้วครับว่าเหมือนมันเรียนรู้แล้วก็เอาที่เราเคยใช้มาใช้เหมือนเอาสเต็ปที่เราใช้เอาความเข้าใจที่เราเคยสอนมาใช้ ซึ่งถ้าพูดตามตรงสมัยก่อนสอนไปอ่ะเข้าใจอ่ะเหมือนเวลาสอนให้คนเข้าใจมันเข้าใจยาก แต่พอมันเข้าใจแล้วมันจะไม่ลืมแล้วเหมือนรู้สึกได้กับไอหมีตรงที่เหมือนตอนเล่นอ่ะมันก็จะแบบเดี๋ยวพี่ทีมันทำอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าวิธีการเล่นมันมีไม่เยอะหรอกมันก็คอนดิชันฝั่งนี้คอนดิชันฝั่งนี้แล้วก็เลือกว่าจะตีทางไหน แล้วเหมือนมันเริ่มเข้าใจภาพรวมแล้วมันก็เลยเริ่มเดาออกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะจบตรงนี้นะเดี๋ยวเขาจะหลอกตรงนี้นะเราก็เริ่มรู้แล้วว่ามันเริ่มมีประสบการณ์แล้วมันเริ่มเล่นและเริ่มอ่านเกมเริ่มเข้าใจแล้ว ก็เลยก็โอเคเว้ยอะไรเงี้ยแล้วช่วงหลังก็รู้สึกว่ายิงได้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าโอเค แต่ในแข่งยังไม่รู้นะ ในแข่งไม่รู้ แต่ในซ้อมเก่งมากรู้ไปหมด ยิงแม่นด้วยก็ถือว่ามีแววนะครับเอาความรู้สึกนะความรู้สึกเหมือนสอนไปเท่าเนี้ยมันก็ตันอยู่เท่านี้ยังไม่เพิ่มยังไม่มีอะไรที่แบบเฮ้ยโหแผนใหม่ว่ะถูกปะก็เหมือนยังตามสเต็ปเดิมๆอยู่อะไรเงี้ยเราแค่ต้อง evolve ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาแต่รู้สึกว่าก็มีแววแทนนะ อันนี้คือจ้างมาแล้วครับหลังไมค์คือจ้างมาแล้วพี่ทีมพูดอย่างนี้ ก็เอาจริงๆผมว่าที่มันตอนแรกคือมันก็แบบเมาแต่ว่าปีที่แล้วได้อยู่กับพี่ทีมเนี้ยเราก็แบบแล้วเราก็แบบตอนที่เราพอเป็นไอเดียใช่ไหมเราก็แบบชิบหายแล้วกูต้องเป็นละอย่างเงี้ยแบบเครียดแล้วผมก็แบบทำไงดีวะผมก็แบบไปนั่งดูเลยพี่ทีมสั่งไงวะอะไรเงี้ยแบบว่าอย่างนี้ทำไมมันอย่างนี้ก็คือด้วยที่แบบผมก็เข้าใจอยู่แล้วส่วนหนึ่งอาจจะไม่มากหรอกตอนนั้นแต่ว่าพอมานั่งดูทีมใหญ่ซ้อมแล้วก็ดูพี่ทีมแบบทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมอย่างนี้อันนี้เราก็เข้าใจพอเข้าใจปุ๊บเหมือนแบบว่ามันก็เข้าใจแบบ
ไปเลย ไปเลยแล้วมันก็แบบไม่มีอะไรละพออย่างนี้พอเข้าไปในเกมอ่ะมันก็เหมือนแบบว่าการอ่านว่าฝั่งนู้นจะทำอย่างนี้จะหลอกเราอย่างนี้หรือเปล่า เราแค่อ่านแล้วก็แล้วก็รีแอคกลับว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแบบเขามาทำข่าวตรงนี้เขาอาจจะมาฝั่งตัวหนึ่งแล้วหลอกอะไรหรือไม่เขาก็แอบแล้วก็ตีเลยอะไรเงี้ยก็แบบว่าฐานะที่เราเคยเป็นทั้งคนที่ตามมาแล้วก็เป็นไอเจลมามุมมองการเล่นของเราก็เป็นไป เปลี่ยน เลยใช่ไหม ใช่มันเปลี่ยนเยอะเลย แบบเปลี่ยนเยอะเลยนะพอเล่นเองกับพอสั่ง พอรู้สึกว่าโหถ้ามีคนสั่งเล่นง่ายหรือแบบว่าพอสั่งน้อยๆเล่นง่ายมากเลยแบบทุกวันนี้เริ่มสั่งน้อยลงแล้ว เพราะว่าต้องการให้น้องๆทุกคนแบบช่วยกันคิด เพราะเหมือนสั่งคนเดียวไปมันไม่ได้เล่นไงเหมือน เราไปยืนคุมแล้วก็คนโผล่มาหลับอะไรเงี้ยไม่ได้ยิงก็เลยทุกคนต้องช่วยกันคิด มันก็เหมือนเราเป็นการฝังแผนไว้ในหัวของทั้งทีมว่าที่เราทำแบบเนี้ยเพราะแบบนี้นะ ที่เราทำแบบนี้มันจะส่งต่อไปทำแบบนี้นะหรือทำแบบนี้ก็ได้มี2ทางเลือกแต่ทุกคนต้องเลือกจากหน้างานเหมือนเราต้องเริ่มสอนทุกคนแล้วว่าให้เข้าใจว่าเกมมันเล่นยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้จะสั่งตลอดไปถูกปะแล้วก็เหมือนมีนั่นแหละก็เริ่มเข้าใจพอเราเริ่มเข้าใจก็จะเริ่มสอนคนอื่นได้แล้วว่าที่เราทำแบบเนี้ยทำเพราะอะไรทำไปทำไมแล้วพอเพื่อนเข้าใจเราก็ได้เล่นง่ายเราไม่ต้องพูดเยอะแหละคราวนี้ทุกคนก็เข้าใจแต่ถ้าเปลี่ยนผู้เล่นบ่อยๆก็เจ๊งมันก็ต้องเริ่มศูนย์ใหม่ ใช่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็รู้ความรู้สึกของทั้งสองคนไปแล้วว่าการเป็น IGL เนี่ยมันเป็นยังไงต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้เรามาพูดถึงความรับผิดชอบและสกิลเพย์กันบ้างว่าเข้ามารับตำแหน่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง และทำไมมันถึงสำคัญ และไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเข้ามาเป็น IGL ได้นั่นเองนะครับก็อยากรู้ว่า Valorant เนี่ยก็มี IGL ที่โดดเด่นอยู่หลายคนโบเตอร์สแต็กมันชิกินอยากรู้ว่าทั้งสองมีการเอาจุดเด่นของคนอื่นมาปรับใช้กับทีมตัวเองยังไงบ้างคือตอนแรกพยายามอยากใช้ของแบบอยากคือแปลกใจตรงที่โบสเตอร์อ่ะเหมือนจะคล้ายพี่สุด เพราะว่าเขาเปลี่ยนผู้เล่น แล้วก็ไม่เคยยิงด้วย ยิงที่หลังๆก็ยิงเยอะ เมื่อวานไม่เอานะ-30ไม่ไหวเมื่อวาน-30นะแต่เหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ทีมไหนเขาเปลี่ยนผู้เล่นกี่คนทีมเขาเก่ง เหมือนเขาวางรากฐานไว้ดี แล้วเขาสอนทุกคนไว้ดีเราก็พยายามจะปรับใช้แต่เบื่อบางทีผู้เล่นระดับเขากับระดับเรามันไม่ได้เหมือนกันแบบความเข้าใจของเขามันไม่ได้เหมือนกันแล้วสไตล์การเล่นของเขาไม่ได้เหมือนกันคือเราอยากไปเป็นเหมือน EU ไปเป็นเหมือน NA แต่บางทีน้องๆเรามันไม่ได้ต้องเป็นเหมือน EU เป็นเหมือน A ก็ชนะได้อย่างเช่นเปเปอร์เล็กคือถ้าเราอยากสู้เราก็สู้แต่เราแค่ต้องสู้ด้วยกันคือเหมือนเราก็ต้องเริ่มแบบว่าเอ้ยมองไปในทิศทางอื่นแหละก็ตอนนี้ก็ต้องเริ่มดูว่าอย่างมันกินทำไมมันถึงยิงได้ต้องเข้าใจก่อนทำไมมันกินถึงยิงได้เพราะว่าเหมือน default เขาแข็งเขาพูดอย่างหนึ่งปุ๊บถ้าดูจริงๆส่วนใหญ่มันกินนั่งเฉยๆแล้วก็ยืนโฮถูกไม่ทำอะไรเลยเพราะเขาได้โฟกัสเป้าแล้วเขาสั่งแผนแล้วรอฝั่งตรงข้ามพูดว่าเอาหรือได้ไม่ได้แต่เพื่อนเข้าใจเกมเขาก็นั่งเล่นง่ายๆแล้วก็รอเป้าคนเดินมาเขาก็ยิงแค่นั้นเองแล้วก็พอเพื่อนทำเสียงปุ๊บเอ้ยตรงนี้เงียบเลยเขาค่อยเดินซึ่งแต่ก่อนพี่เล่นแบบนั้นเพราะว่าแต่ก่อนมันคือแผนแบบนี้แหละตอนที่เราเล่นกับทีมไทยล้วนชุดแรกนะก็คือทุกคนไปเลยแต่เรารู้ไงว่าเราทำสั่งแผนนี้ไปอ่ะมันคอนดิชันฝั่งตรงข้ามว่าเรากำลังทำอะไรแล้วเราก็ไปหาแกปเอาอะไรเงี้ยก็เลยพยายามเอาผสมผสานกันแต่เพราะว่าสไตล์ฝั่งเราไม่เหมือนยุโรปไม่เหมือนเอการสื่อสารเราไม่ได้แม่นแบบถึงขั้นแบบว่าทุกคนคุยกันได้แบบเหมือนเข้าใจว่าคอร์สไฟล์ได้ทุกที่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เราก็เปลี่ยนไม่ต้องคอร์สไฟล์เราสู้ด้วยกันเลย3คนแต่ฝั่งเรายิงหนักก็เน้นยิงหนักให้เอาเข้าสู้ประมาณนั้นก็ใช้ advantage ที่มีอยู่แล้วของเราเองแทนดีกว่าเหมือนคิดพลาดไปอยู่นานแต่ก็ไม่หรอกเพราะว่าจริงๆเพิ่งรวมทีมอันนี้ไทยล้วนใช่มีอ่ะก็สำหรับผมไอดอลไหมสำหรับผมไม่ค่อยผมไม่ได้ดูว่าแบบมีใครเป็นไอดอลผมจะดูแบบว่าสมมติแบบเข้าไปในเกมเนี่ยแบบเขาแข่งอยู่เนี่ยผมก็จะดูใช่อย่างมัดกินเนี่ยคือที่มัดกินมันดูเล่นง่ายคือถ้าแบบไปนั่งดูแข่งไม่แทบไม่พูดเลยปากมันอะคนที่พูดอะเท็กเจอร์กูเห็นพูดไม่หยุดเลยอันนั้นไม่ได้พูดคออะไรด้วยนะตกใจรีแอคคือผมว่าถ้าทีมที่จะดีเนี่ยคือผมคิดว่า5คนอ่ะมันต้องแบบรู้กันหมดทุกคนแล้วแบบว่า
คือเราไม่ต้องไปนั่งจี้คนนี้แบบต้องทำอย่างนี้นะแล้วในระหว่างเกมมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา แต่แบบทุกวันนี้ที่เราต้องทำเพราะว่าเหมือนแบบเพื่อนๆก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรตอนไหนจังหวะนี้ต้องแบบต้องทำอย่างนี้นะเราก็ต้องไปแก้ตรงนั้นทำให้เราไม่ได้โฟกัสของเรา เราต้องไปโฟกัสแบบนั่งมองแบบเราก็นั่งอยู่นู่นอะไรเงี้ยแล้วแบบพอศัตรูโผล่มาเงี้ยเราก็นั่งมองอยู่กลัวโดนยิงตายเงี้ยแบบว่ามันก็ไม่ใช่ไงแต่พอหลังๆเนี่ยผมแบบก็นั่งแบบสอนทีละคนแบบอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นแต่ถามว่ามัน100%ไหมผมว่ามันยากมากที่จะ100%เพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบมานั่งสอนแล้วแบบทำให้คนแบบรู้เรื่องอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งด้านสอนอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบรับรู้แล้วก็มาใช้ของตัวเองแต่ว่าแบบไม่สามารถถ่ายทอดได้อะไรประมาณนั้น บายคนอื่น ใช่ใช่คือนั่นแหละคือปัญหา อะไรมันก็ต้องเรื่อยๆเราเพิ่งได้เป็นด้วยมันก็ใช้เวลาสำหรับคำว่าไอเจลเนี่ยคุณสมบัติมันต้องเป็นยังไงมีไหม เอาจริงเพิ่งมาไม่กี่วันที่ผ่านมาเองเหมือน มีน้องมาบอกว่า ไม่ใช่น้องในทีมเลยนะไม่ใช่น้องในทีมเลยมาบอกว่าเข้าไปดูแข่งแล้วเหมือนแบบมูดทีมมันตึงเครียดจังอะไรเงี้ยบางทีเขาอยากเล่นสนุกแล้วเหมือนสำหรับพี่แล้วกันก็คือ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นงานถูกป่ะมันคืองาน ทุกคนทำหน้าที่ทุกคนต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นแต่เราก็มองกลับกันว่า คือน้องๆที่มาเล่นน่ะไม่ได้คิดว่ามันเป็นงานบางคนไม่ได้คิดว่ามันเป็นงานคิดว่าเล่นเพราะสนุกเพราะมีแพชชั่นเพราะอยากเล่นแล้วแฮปปี้แต่พอมานั่งโดนโขกโดนสับโดนด่าความสนุกตรงนั้นมันก็หายไปมันก็เป็นความเครียดกล้าทำอะไรก็น้อยลง อยากทำอะไรก็ลำบาก แล้วถ้าพูดตามตรงเลยนะคือรู้สึกว่ามันค่อนข้างไม่ professional ในระดับหนึ่งนะแต่เพราะนี่คือสิ่งที่เรามีแล้วถ้าเรามานั่งแบบว่าเฮ้ยทุกคนจะต้อง professional นะเราก็จะไม่ก้าวหน้าก็เลยบอกตัวเองว่าเหมือนน้องมาพูดว่าแบบพี่ดุไปหรือเปล่าพี่นู่นพี่นี่แล้วก็หรือเราเลิกทำตัวแบบต้องให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นงานต้องให้ทุกคนแฮปปี้ก็พอก็เลยเปลี่ยนสไตล์เป็นว่างั้นพี่ไม่ด่าแล้วนะเหมือนถ้าเราดู Master Toronto มีไอ้ซุยแฟตใช่ปะที่มันแล้วก็นั่งดูแล้วก็อันเนี้ยคือสิ่งที่ทีมเราไม่มีเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะพี่เป็นคนอย่างนั้นแต่พี่ไม่ใช่IGLไม่ต้องคิดมันก็เลยบัฟได้มันก็เลยไม่ต้องคิดแล้วก็พอเล่นวินเสร็จลุกเฮฮู้30 วิผ่านไปมีคนสั่งแผนไม่ใช่เราแต่อันนี้คือเราวินถัดไปเล่นอะไรมันไม่ได้ไงแล้วเหมือนเราตรงนี้มาขาดอยู่แล้วน้องๆก็ยังเด็กอยู่ก็ไม่มีใครไฮป์กันขนาดนั้นพอเราเครียดน้องก็เครียดก็เลยบอกว่างั้นเราจะไม่เครียดแต่น้องๆต้องเครียดแทนนะในฐานะที่แบบว่าต้องช่วยกันว่าถ้าอันนี้ผิดแกให้หน่อยต้องพูดอย่าให้เป็นพี่ที่ต้องพูดเพราะถ้าพี่พูดว่าอะไรมันผิดคนที่อารมณ์เสียคือพี่ไม่ใช่เราถูกไหมงั้นเราต้องช่วยกันแก้เองอย่าให้มันมาถึงพี่นะเพราะพี่จะเป็นคนอารมณ์ดีแล้วตั้งแต่วันนั้นแหละมันพี่เข้าทีมเราเก่งจัดแม่งไม่แพ้เลยกูงงมากทั้งอาทิตย์ซ้อมมาแพ้ทุกเกมแพ้หมดเลยแล้วเหมือนเราก็เลยมานั่งคิดมันคงซีเรียสเกินไปมันคงแบบกดดันเกินไปแต่ความรู้สึกพี่ก็นี่แหละคืองานนี่แหละคือเกมการแข่งขันในความรู้สึกพี่นะแต่คือทุกคนมันไม่ได้เหมือนกันเราก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ต้องลองเปลี่ยนพี่โดนเด็กถอนงอกอย่างนี้นะเดินมาด่าพี่เล่นอย่างนี้ไม่ชนะหรอกแล้วก็ทุกคนแม่งเครียดชิบหายอะไรเงี้ยแต่เขามาด้วยความหวังดีไงเป็นป่ะเราก็ถ้าเรารู้ดีกว่านี้เราถือถ้วยไปแล้วถูกป่ะเราก็ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามก็ฟังแล้วก็เอาไปถามน้องๆว่ารู้สึกงานไหมน้องก็กดดันนิดนึงแบบมันก็เครียดอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยพี่แบบว่าอารมณ์เสียแล้วก็โอเคงั้นต้องช่วยกันนะไม่ใช่ว่าพี่จะไม่อารมณ์เสียแล้วเราก็ทุกคนก็ฮาผิดอะไรไม่แก้เลยแล้วทีมมันจะดีขึ้นได้ไงทุกคนต้องแก้กันนะทุกวันนี้แม่งผิดผมผิดเองครับอย่างนี้กันแก้ไงมันมีรอบนึงเหมือนเขาตีบอมแตกไป10 กว่ารอบพี่นั่งไม่เป็นไรเว้ยเก่งอยู่ที่บีสนุกเว้ยแต่เราไม่ได้ด่าไงเราเน้นฮาแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามมันก็โดนกดดันเองว่าทำไมแม่งมาตีแต่ A แล้ว A แตกวะบอกเราต้องแก้ยังไงพี่ไม่พูดเลยสักคำปกติพี่จะด่าแล้วว่าอย่างงี้เรานั่ง
ไม่เก่งบอมเราไม่งแข็งว่ะนะเราก็แค่บัฟกันอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามเขาไปแก้กันเองเลยแล้วอย่างนั้นก็ดีขึ้นแล้วก็โอเคมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่เป็นวิธีที่ทั้ง3คนในบอมนั้นเข้าใจก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็อาจจะต้องเดินหน้าในทางนั้นซะมากกว่าเพราะว่าเราหวังให้ทุกคนคิดแบบที่เราคิดมันก็คงไม่ได้แต่ที่ฟังคร่าวๆก็คือเป็นไอเจลก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นในทีมด้วยว่าจะทำยังไงให้ทุกคนอยู่ในเพจเดียวกันประมาณนี้เราต้องหาสูตรสำเร็จของทีมนี้ให้ได้อะไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ตามนะแบบตอนที่เราอยู่ด้วยกันอยู่กับมีใช่ปะตอนที่เราอยู่เซอร์เซียคือมันเหมือนมีสูตรสำเร็จอยู่แล้วอะว่าทุกคนมันมีหน้าที่ของมันแบบมีวิ่งออกไปตายพี่วิ่งออกไปตายไอ้ฟ็อกวิ่งออกไปตายพลรอเทรดไอ้ฟ็อกก็รอเทรดด้วยบางทีไอ้ฟ็อกก็รอเทรดแล้วก็เจมวิ่งออกไปตายคือหน้าที่ทุกคนมันชัดเจนมากว่าต้องทำอะไรเหมือนอันนี้เราต้องหาหน้าที่ของทีมเนี้ยว่าแบบทุกคนเก่งตรงไหนแล้วจะต้องลงล็อกยังไงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเราอยากให้มันเป็นแบบนี้แต่เรามีคนที่ไม่ได้เหมาะกับงานนี้เราอยากเอาคนแบบเนี้ยไปทำงานอย่างนี้ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ได้แล้วจะมีไงบอกว่าการเป็นไอเจลมันต้องมีคุณสมบัติอะไรไหมสำหรับผมการเป็นไอเจลใช่ไหมคือผมอะอย่างนี้ก่อนคือก่อนหน้านี้ผมปีที่แล้วอยู่กับพี่ทีมาผมมารู้ว่าพี่ทีเป็นคนยังไงแล้วว่าผมก็รู้ว่าด้านไหนที่มันไม่ดีนะด้านไหนที่แบบเราไม่น่าทำกับคนอื่นนะแต่ว่าคือผมเข้าใจพี่ทีมเพราะว่าที่ทีมมองว่ามันเป็นงานถูกไหมมันอาจจะความเครียดมันแล้วแต่คนบางคนมันรับได้บางคนมันรับไม่ได้อย่างบางทีอย่างผมคือพี่ก็จัดหนักจัดเต็มให้ผมถูกไหมล่ะแต่ว่าผมก็เศร้าแหละก็ซึมแต่มันก็ผ่านมาได้แล้วใช่ผมก็พยายามแบบรอบนี้มาเป็นไอเดียผมแต่ไม่ทำอะไรที่แบบผมจะไม่ชอบใช่ผมจะไม่ด่าใครมั่วแล้วก็แบบผมถามว่าผมไฮแมนไหมเป็นไอเดียคือสำหรับผมไฮแมนตลอดเวลาอยู่แล้วถ้าพี่นั่งซ้อมมาตะโกนด่าเลยกันมันจะผมคือผมเป็นไฮแมนของทีมแล้วก็ทุกอย่างอยู่แล้วแหละแต่ว่าคืออย่างเงี้ยเวลาเราซ้อมเนี่ยมันจะมีบางทีเราซ้อมแล้วแบบมันแพ้ยับแล้วมันก็มันแบบมันเครียดทำไมมันแพ้วะทั้งที่เราก็เล่นปกติของเราแต่วันนี้มันแพ้วะอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีวันหนึ่งผมเครียดเนี่ยผมทำไงรู้ถาม ChatGPT แล้ว ChatGPT มันเก่งมากจนที่แบบว่ามันมีคำหนึ่งเขียนมาแล้วหลังจากนั้นผมรู้สึกผมปลดล็อกตัวเองคำว่าอะไรก็คือ ChatGPT มันบอกว่าทุกคนมันมีวันที่มัน bad day ใช่ป่ะวันที่มันแย่มันไม่มีอะไรดีท้อมมาแล้วดีตลอดไม่มีใครที่สามารถซ้อมมาชนะตลอดแต่เราอยากให้ไอ้วันที่มันแย่มันมาทำลาย mindset ของเราแล้วก็ทำให้มันแย่ไปตลอดได้แค่แพ้วันนี้ปล่อยไปแล้วพรุ่งนี้เราจะเล่นปกติของเรามันจะกลับมาดีละอย่าไปคิดอะไรมันมากอย่าคิดว่าเมื่อวานที่เราซ้อมเนี่ยมันแย่เพราะเราเล่นอย่างนี้เรามันไม่ได้วันต่อมาเราต้องแก้เราต้องเปลี่ยนวิธีเล่นแต่ทั้งที่เมื่อวานมันแค่วันเดียวที่เราแพ้แต่เรากลับเปลี่ยนทุกอย่างที่เราซ้อมมาตลอดแล้วมันดีทั้งที่ไอ้แค่แพ้วันเดียวใช่อย่าไปตัดสินใจใช่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันดีมากความข้อคิดนี่ก็คือคำพูดจาก ChatGPT เปลี่ยนชีวิตมึงใช่ไอ้เหี้ยโอเคคุยกับคนไม่เปลี่ยนต้องคุยกับแชทนะสมัยนี้มันก็อย่างนี้แล้วว่าคุยกับ AI แล้วเปลี่ยนนะแล้วผมไม่อยากจะบอกนะคือตอนนี้ทุกคนในทีมผมก็ยัดคำนี้ใส่เข้าไปไม่เป็นไรเว้ยวันนี้เราแย่ไม่เป็นไรอย่าให้มันทำลาย mindset เดี๋ยวไปใช้บ้างไม่คือถ้ามันไม่เวิร์กใช่บอยทุกคนไปคุยกับแชทคุยกับคนอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ใครไม่รู้คุยกับแชทแล้วมันน่าจะรู้เรื่องใช่แต่มีเหตุการณ์เดียวกันเลยนะแต่คือเหมือนเราก็ต้องหาวิธีแก้ใช่ป่ะแล้วแบบว่าเราก็ไม่รู้มันแพ้เพราะอะไรเว้ยเหมือนกันเลยแต่ไอ้ที่หนักอาทิตย์ที่ผ่านมาเราแพ้ทุกเกมเล่นด่านเดียวแพ้ทุกเกม ไม่เคยชนะเลยเราก็นั่งเครียดว่าเฮ้ยหรือเราควรเปลี่ยนวิธีการเล่นวะซึ่งเราเพิ่งเปลี่ยนมาเองแต่ไม่ชนะสักทีแล้วก็เลยไปถามโค้ชไม่ใช่ Chat GPT แล้วถามโค้ชเพราะมีโค้ชก็เลยต้องถามโค้ชไม่ถาม Chat GPT แล้วโค้ชก็บอกว่าเอาจริงๆคือเขาเห็นแววในการเล่นแบบนี้นะแบบมันมีข้อดีของมันชัดเจนมากรออีกนิดนึงแต่ไม่รู้ยังไงนะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเราก็แบบอดทนกับมันอีกสักหน่อยวะแล้วก็อยู่ดีมีเด็กข้างห้องเดินมาแล้วก็พี่เล่นอย่างเงี้ย
มูดทีมอย่างเงี้ยไม่รอดหรอก กูงงมากเลยกูอะครับโอเค แล้วก็เลยไปนั่งคุยกับน้องๆว่าใช่หรือเปล่ามันก็ใช่แล้วอยู่ดีก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนแบบนั้น แต่ก็เอาจริงๆตอนที่พี่อยู่เซอร์เซียพี่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบที่อยู่ทารอน ใช่ ใช่ แล้วคือเหมือนมันเป็นสเตจของมัน พอพอความกดดันมันมากขึ้น พอหน้าที่เรามากขึ้น แล้วเราแบบคิดดูว่าถ้าเรากำลังจะแพ้ แล้วเรากำลังจะตกงาน แล้วเราหันไปทางซ้ายว้าวเล่นเกมอยู่ เราก็แบบว้าสนุกจังเลย ไม่เครียดได้ไงอ่ะ เก็ตปะมันก็เลยเป็นมุมมองนั้นซะมากกว่าช่วงนั้นนะก็เลยซวยไปน้อง แต่เราก็เก่งขึ้น แต่อย่างน้อยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเติบโตแบบคูณ 10อ่ะแล้วแบบเหมือนรับรู้ทุกอย่างแล้วก็ เพราะมันผ่านจุดนั้นมาแล้วพอมันผ่านจุดนั้นมาแล้วมันรอดแล้วคือมันรอดเลย ใช่ มันรอดแล้วคือมันรอด แบบว่า แต่บางคนมันไม่รอดไง มันไปเลยมันเลิกเล่นเลยอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งปีที่แล้วอ่ะคือมันที่ผมเครียดจัดเครียดจนแบบสมองจะระเบิดอ่ะจนแบบพี่รู้ว่าผมปงอ่ะแบบว่ากูแล้วผมนั่งคิดนะกูจะเครียดไปทำไมวะเครียดไปก็ทำให้เล่นเฮี้ยลง ไม่มีอะไรดีเลย ถูกไหม ใช่ ผมก็เลยคิดกูไม่เครียดละช่างแม่งอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรเงี้ยแล้วก็ปลดล็อกเลยหลังจากนั้นความคิดก็ปลดล็อกแต่ว่ามันก็ปลดล็อกในตอนที่แบบตอนนั้นสถานการณ์มันก็ดีขึ้นละแล้วก็แบบเริ่มคลายเครียดทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เก็บเป็นประสบการณ์ของปีนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อะไร แล้วตอนนั้นมึงได้ใช้แชทปะ ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ ยังไม่จะได้ใช้ คือมึงได้แชทโอเค เรารู้คุณสมบัติของ IGL คร่าวๆแล้ว นั่นคืออินเกมแต่อยากรู้ว่านอกเกมต้องทำอะไรบ้างไหม เอาพิธีมาก่อนก็ได้ โอ้เยอะ นอกเกมมันเยอะกว่าอินเกมอีก คือเอาจริงๆอินเกมมันนิดเดียวครับก็คือเราแค่หาแผน หรือสั่งแผนให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้แต่นอกเกมคือเยอะครับ เพราะว่าต่างคนเนี่ยนิสัยต่างกัน พูดอันนี้กับคนนี้ไม่ได้พูดอันนู้นกับคนนู้นไม่ได้ แล้วยิ่งเหมือนแบบว่า ส่วนตัวคือมาจากเขาเรียกว่าอะไรวะพอเจอฟรอสแล้วทุกอย่างมันคืออินเตอร์ก็คือสมมุติจัดทำอะไรวะ เล่นอย่างนี้แพ้ไปเถอะ แบบโคตรกากอะไรเงี้ยแล้วผ่านไป3 วิเลิกงานปุ๊บมันเดินมากินข้าวกันปะ แต่ทำกันอย่างเงี้ยแต่คนไทยไม่ได้ ตรงไปตรงมา ใช่คือพูดอย่างนี้กับคนไทยมันเก็บไปคิดว่ามันส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วเรายากมากเลยที่จะพูดกับใคร แล้วเราก็ต้องมานั่งเล่นเหมือนจิตวิทยาในหลังเลิกงานเงี้ยแบบเราต้องดูแลคนนู้นพูดกับคนนี้ยังไงต้องคุยกับคนนู้นยังไงต้องคุยกับคนนู้นยังไง จนบางทีมันเยอะไปอ่ะแบบว่า แล้วเราก็ไม่ได้เดินหน้าทีเพราะเราต้องระแวงคนนู้นคนนี้คนนั้นตลอดเวลา ให้ไปออกกำลังกายกว่าจะลากไปได้ก็ไปได้2 วัน แต่ช่วงหลังพอเราเป็นคนโตสุดแล้ว มันก็มีความดีในอย่างหนึ่งตรงที่เราสามารถควบคุมคนอื่นได้ว่าแบบทำแบบนี้เพราะแบบนี้นะแล้วเราแค่เป็นตัวอย่างให้ว่าไปออกกำลังกายมันดีแบบนี้นะเราก็ทำให้ดู หรือฝึกหายใจมันดีแบบนี้นะขนาดหน่วยคอมมานโดยังหายใจเลยเขาจริงจังกว่าเราเล่นเกมต้องเยอะทำไมเขาหายใจอะไรเงี้ยเราก็พยายามซื้อใจน้องๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็ค่อนข้างง่ายขึ้น เพราะว่าเรามีเสียงด้วยแหละในทีมอารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วมันมีหลายเรื่องมากมันไม่ใช่แค่เรื่องที่พูดมามันมีหลายเรื่องมากเพราะทุกคน108ปัญหามารวมอยู่ในทีมเดียวกันอะไรเงี้ยก็คือเราต้องดูให้ออกทุกคนเนี่ยบางทีเราก็ดูไม่หมดเพราะว่ามันหลายอย่างเกิน ว่า5 สมอง 5 ความคิด ใช่ จะต้องเราเป็นคนช่วยจูน ใช่ เราเป็นพี่ใหญ่ด้วยแล้วมีไงนอกเกม คือก็สำหรับผมนะคืออย่าง Academy เนี่ยคือผมเป็นไอเดียใช่ไหมครับคือก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้เป็นหรอกแต่ว่าทุกคนก็เหมือนจะแบบว่าเชื่อใจผมอะไม่ว่าผมจะพูดอะไรอะทุกคนก็จะฟังแต่ผมอะพี่เกณฑ์ว่าทั้งที่แบบว่าคนอื่นไม่เป็นไอเดียแต่ว่าถ้าคอผมขึ้นมาทุกคนจะฟังผมเท่านั้นนะพี่เกณฑ์ว่าเพราะนั้นเดี๋ยวทุกคนไว้ใจแหละแล้วพอมาเป็นไอเดียอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบมันก็เชื่อใจอะไรเงี้ยแต่แบบบางทีอย่างเป็นเรื่องปกติก็แบบมีข้อผิดพลาดใช่ไหมเราก็จะพูดตรงๆเพราะว่าอย่างที่พี่ทีมบอกก็อยู่ไอเฮกเตอร์มาเนาะมันก็แบบมีอะไรเราก็พูดตรงๆพี่ทีมก็พูดกับผมตรงๆอย่างนี้พูดตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยผมก็
ติดนิสัยแบบนั้นมา แต่คือมันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบผมพูดอย่างนั้นแล้วก็มีคนในทีมมาบอกผมว่าไอหมีกูว่ามึงอะพูดตรงไปนะเว้ยมันเจ็บอีแต่หลังจากนั้นอะคือผมก็ปรับตัวคือผมถามว่าผมพูดตรงๆเหมือนเดิมไหมผมพูดตรงๆเหมือนเดิมแต่ว่าผมจะพูดในน้ำเสียงที่แบบเป็นมิตรแล้วก็แบบเฟรนลี่ทำไมเป็นอย่างนั้นวะเรื่องของพูดมึงทำอะไรวะอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบพูดตรงๆถามตรงๆแล้วหาวิธีแก้แค่เนี้ยแต่ว่าแบบไม่ได้แบบเข้าไปแล้วจู่โจมแบบด่าทำไมเป็นอย่างนี้วะมึงกล้าอย่างวะอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าคือผมจะแบบทำไมเป็นอย่างนี้วะแล้วมึงคิดว่ายังไงผมจะถามความคิดของมันก่อนอะไรเงี้ยแบบให้ความคิดมาก่อนอะไรเงี้ยผมจะไม่อยากพูดอะไรเงี้ยก็แบบตรงแต่ก็เปลี่ยนถึงวิธีพูดอะไรอย่างงี้ใช่มันก็เป็นวิธีที่อยากให้เป็นเพราะว่าผมเป็นไอเดียมันก็จะมีภาพของผมผมก็อยากให้ภาพที่ออกมามันเป็นตามที่ผมอะไรเงี้ยผมก็จะพูดอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ฟิกว่าต้องอย่างนี้เท่านั้นถ้าอันไหนที่คิดว่าดีก็ทำไปก่อนไม่ต้องทำตามที่ผมบอกหรอกทำไปก่อนแล้วถ้าถ้ามันไม่ดีไม่เป็นไรหรอกมันแค่ซ้อมอะไรเงี้ยเราก็มาปรับแก้ทีหลังอันนี้พี่อยากรู้คือเราเป็น IGL แต่ว่าก็มีคนที่โตกว่าเราในทีมด้วยใช่ไหมรู้สึกเคยแบบช่วงแรกๆหรือเคยมีความรู้สึกที่แบบว่ากูเป็น IGL ก็จริงแต่มีคนอายุเยอะกว่าเราไม่กล้าพูดมีไหมไม่ผมพูดผมซัดตรงทุกคนเลยแล้วผมแบบว่าไม่นั่งมาลำเอียงแบบว่ากูไม่ด่าคนนี้คือผมซัดทุกคนเลยแบบว่าไม่มีลำเอียงแบบว่าไอ้นี้ผิดผมด่าเลยแล้วคนนี้ผิดผมก็ด่าแบบไม่มีนั่งแบบคนนี้ผิดแต่คนนี้ก็ผิดแต่ว่ามาซัดคนนี้แดงกว่าไม่มีผมแบบพูดตรงและตรงนั้นเลยแล้วก็แฟร์กับทุกคนไม่ลำเอียงใครผิดใครถูกก็วัดหน้างานแบบถ้าสมมติผมผิดเนี่ยผมก็ผมก็ขอโทษอะไรเงี้ยผมก็แบบก็คือก็ได้เรียนรู้มาจากประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาด้วยแล้วก็ถามคือประสบการณ์เนี่ยคือมันดีตรงที่ผมโดนมาเยอะแล้วก็ผมรู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีแล้วผมไม่ชอบผมจะไม่ทำกับเขาผมจะทำให้มันดีกว่าตรงนั้นผมจะทำให้มันดีกว่าเดิมเพราะว่าเราเป็นคนไทยมันมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันแบบเราพูดตรงกับมันไม่ได้แล้วแบบอยู่ดีมันจะแบบไม่คิดอะไรทุกคนคิดหมดเชื่อผมดิผมไม่อยากให้เกิดปัญหาอย่างนั้นเข้าใจเราก็เคยผ่าน culture shock มาประมาณนึงแล้วเราก็รู้วิธีไปปรับจูนกับทีมของเราแต่ถ้าสมมุติว่าบางทีมันถามว่ามันไม่มีปัญหาเลยไหมคือมันมีเว้ยแต่ว่ามันจะมีแต่ผมจะพยายามไม่ให้มันเกิดแบ็กดอร์เกิดขึ้นผมจะแบบคือใครมีอะไรผมพูดเลยแล้วก็ตรงๆเลยไม่มีอะไรพูดเลยห้ามแบ็กดอร์ที่สำคัญคือห้ามแบ็กดอร์เอาตรงนั้นให้จบใช่ใครไม่ชอบอะไรก็พูดแม่งเลยผมไม่ชอบอันนี้ผมด่าเลยแต่บอกว่าห้ามแบ็กดอร์มันดียังไงตอนแรกบอกไม่คือผมด่าคือถ้าบางเรื่องที่แบบบางทีมีคนเถียงมาอย่างเงี้ยแล้วแบบเหตุผลมันไม่ได้พี่ก็รู้อันนี้เถียงหน้าด้านๆพี่เก็ตป่ะคอฟิลนั้นผมก็ต้องด่าดิถูกปะล่ะมันจะให้แบบไม่ด่าได้ไงถ้าแบบผมพูดให้เหตุผลดีไปแล้วแบบเถียงผมกลับมาผมก็ต้องงัดออกมาแล้วพี่เก็ตป่ะงัดยังไงก็พูดให้มันแบบแรงขึ้นนิดหน่อยมี example วะใช่แต่ก็ทุกคำพูดต้องมีเหตุผลเนี่ยมี example วะอยากมีเลยแรงโอเคงั้นอยากรู้ว่า IGL มันก็ต้องแบบที่พี่ทีบอกเราก็ต้องคิดด้วยเราก็ต้องช่วงเริ่มก็ต้องแบบบอกคนอื่นด้วยว่าต้องทำอะไรต้องคิดแทนอีก4คนใช่ไหมเราปรับจูนตัวเองยังไงว่าแบบกูต้องคิดให้คนอื่นด้วยแล้วกูต้องยิงด้วยมีไหมไม่เชิงเพราะว่าเหมือนในซ้อมเราวางไว้หมดแล้วว่าเราอยากให้ภาพมันเป็นยังไงแต่บางทีที่มันจะมีปัญหาเนี่ยคือคนอื่นจะไม่เห็นภาพที่เราเห็นแล้วก็เลยจะไม่ได้ทำสิ่งที่เราต้องการที่ให้เขาทำแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะมีแค่แบบภาพเนี้ย1คนภาพเนี้ย1คนแต่อีก4คนเห็นภาพเดียวกันนะแบบมันไม่ใช่พี่คนเดียวสู้กับ4คนแล้วมันคือ4คนและคนพลาดคนนั้นโอ้ my bad ว่ะแบบว่าทุกคนคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนี้แต่อันนี้ไปเห็นอีกแบบนึงมันไม่ใช่พี่คนเดียวแล้วมันต้องเป็นแบบนี้แล้วอีก4คนแบบมันคืออะไรวะคืออันเนี้ยมันผิดที่เราแล้วถ้าสมมติว่าเราเห็นภาพแต่น้องๆอีก4คนไม่เห็นเลยแต่ส่วนใหญ่ช่วงหลังคือเราเริ่มสอนว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมแล้วทุกคนเริ่มเห็นภาพแล้วไอ้เก่งโดยเฉพาะเลยไอ้เก่งจะเห็นภาพสักเกือบ 100% เลยว่าต้องการอะไรแล้วมันก็จะพูดว่าทำไมมึงเดินวะแบบมันยังไม่ใช่จังหวะนี้นะหรือ
อะไรอย่างเงี้ยคือเก่งมันจะเริ่มรู้แล้วว่าโดยที่พี่ไม่ต้องพูดเลย เพราะว่ามันถูกสอนมาแล้วว่ามันต้องทำอะไร เพราะว่าไอตอนที่หมีอยู่เก่งก็อยู่เห็นปะแล้วก็ เอาจริงๆคนที่โดนด่าเยอะที่สุดก็คือหมี เพราะถ้าพูดตามตรงตอนนั้นปีเตอร์แบนเก่งรู้หมดแล้วต้องทำอะไรมีก็คือ1 กับ 4ตลอดเวลาแต่อีก3คนไม่มีใครอยากด่าแล้วก็ไม่มีใครคุยกับมันได้เพราะว่าทุกคนบอกว่าคนที่สนิทกับมันสุดก็คือพี่ก็เลยบอกได้ก็เลยจัดให้แจ่มๆทุกวันซัดไปจนน่วมอะแต่ก็มีเหตุผลไหมพี่ว่าพี่ก็มีเหตุผลได้อาจจะพูดแรงบางทีอาจจะพูดแรงบางทีโอ้แต่ตอนนั้นพูดแรงมากเพราะว่าสอนเหมือนเดิม800 กว่ารอบงงไอ้ไวเปอร์ตอนนั้นบายเล่นไม่เป็นแต่พอปลดล็อกปุ๊บอย่างเก่งเลยแล้วที่ตลกคือหมีมาเล่นเซนติเนลนะได้ครับพี่ซ้อมเซนติเนลมาเดือนหนึ่งแล้วก็พอไปให้เล่นไวเปอร์บอกเล่นไม่ได้โอ้โหเล่นยากมากเลยไม่เข้าใจแต่พอเล่นไวเปอร์เป็นเท่านั้นแหละบอกว่าพี่ผมไม่มั่นใจเซนติเนลเลย แล้วเล่นเซนติเนลอยู่6 ด่านเล่นไวเปอร์ด่านเดียว ให้กูรู้สึกยังไงก่อนเนี่ยสิ่งที่น้องพูดมาคืออย่างนี้เลยพี่เดี๋ยวผมมาจะพาพี่ไปแชมเปี้ยนเลยแต่อย่างแรกที่เข้ามาพูดผมไม่มั่นใจเซนติเนลหลังจากที่ซ้อมเซนติเนลมา6 ด่านแล้วมีไวเปอร์แค่ด่านเดียวมั่นใจอยู่ด่านเดียวคือด่านที่เล่นไวเปอร์ตอนนั้นคือแบบเศร้ามากตอนนั้นทุกคนแบบว่าเศร้ามากแบบว่าแซดว่ะแต่ก็คือมันก็ต้องเรียนรู้เพราะตอนนั้นทุกคนรู้หมดแล้วหมีมันเข้ามากลางคันถูกไหมแล้วมันก็เลยเราต้องย่อยทุกอย่างมาให้หมีภายใน 2-3 เดือนซึ่งมันไม่ได้เป็นสไตล์ที่หมีเคยเล่นเลยมันก็เลยยากและยากมากแต่เพราะมันยากนี่แหละแล้วพอเข้าใจแล้วหมีไปเล่นตัวไหนก็ได้แค่ปลาของทุเรศ ไลน์อัพยังไม่แม่น ใช่ไลน์อัพไม่แม่นแต่เข้าใจวิธีการเล่นตัวละครตัวนั้นหมดเลยถูกไหมเพราะตอนนี้เล่นได้ทุกตัวเลยแล้วก็ไม่อยากเล่นดูเวลแล้วเพราะว่ามันแบบความสนุกมันก็มาก มันเพราะว่าพอเข้าใจเกมมากขึ้นเราเล่นตัวไหนก็สนุกเพราะเรามีในหัวแล้วว่าเราจะเล่นตัวเนี้ยยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าไม่แล้วอันนี้คือพูดถึง performance ภาพรวมของทีมใช่ไหมเมื่อกี้ที่พี่พูดแต่ส่วนตัวแบบว่าพี่ที่ต้องทำอย่างนี้ด้วยแล้วก็ยิงด้วยแบบพี่แบลนซ์มันยังไงโอ้เอาจริงๆถ้าเป็นช่วงหลังเราก็แค่ซ้อมยิงเยอะๆแบบว่าเล่นเดธแมทแล้วช่วงหลังพี่ก็รู้สึกว่าแบบพอเหมือนทุกคนเข้าใจภาพพี่ก็กลับไปยิงเหมือนปกติที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ลำบากมากเลยเล่นยากมากเลยคือเพราะว่าเอาจริงๆถ้าบัตทัวร์ที่ผ่านมานะสเตจ2พี่รู้สึกว่าพี่ก็ไม่ได้ยิงแย่แล้วพี่รู้สึกว่ามีหลายเกมด้วยที่พี่ยิงแบบดีเลยเพราะว่าทุกคนเข้าใจภาพแหละแต่ส่วนเกมที่แย่ส่วนใหญ่พี่ต้องนั่งแบบว่าเน้นเพราะเราเจอทีมแบบว่าที่หัวหมอไปหน่อยหัวหมอแบบเจนจีอย่างเงี้ยคือเขาอ่านเราขาดมากเราไปไหนเขาก็รู้แล้วพี่ต้องนั่งแบบเค้นออกมาว่าแบบจะไปยังไงแล้วอันนั้นมันจะไม่ได้ยิงละคืออันนั้นมันคือจังหวะในเกมเราที่เราต้องมานั่งคิดเยอะๆแล้วว่าจะต้องทำไงเพราะว่าคนอื่นรอแผนเราอยู่เพราะแผนเราที่เคยเซตมาทั้งหมดมันไม่เวิร์กซึ่งมันไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งนะแต่คือเกมมันคือการเหมือนเล่นหมากรุกใครเดินสเต็ปนี้เราต้องแก้ยังไงเพราะเขาอ่านเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนนั้นแหละมันจะเป็นจังหวะที่เราจะไม่ได้ยิงแล้วเพราะว่าเรามัวแต่คิดส่วนใหญ่พี่ว่าถ้าเกมมันไปได้สมูทตามที่เราต้องการยิงมันปกติแล้วมีการบาลานซ์ยังไงเรื่องแบบต้องสั่งด้วยต้องยิงด้วยคือสำหรับผมนะคือวิธีที่แบบผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือแบบถ้าตอนสั่งใช่ไหมผมจะต้องตัวปลอดภัยใช่ไปแอบแล้วผมก็ต้องนั่งมองแมพแล้วก็สั่งอย่างนี้คิดไว้แล้วปุ๊บถ้าเกิดอย่างนี้ผมจะอย่างนี้แก้ไว้ก่อนผมจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดแบบกลางคันว่าแบบอย่างนี้อะไรเงี้ยแบบมาคิดกลางเกมแล้วมันทำให้แบบมันยากขึ้นแต่ว่าบางทีมันก็ต้องมีแหละคิดกลางเกมเยอะด้วยเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็นตามที่เราคิดตั้งแต่แรกทีนี้วิธีแก้ปัญหาผมก็คือโอเคตอนสั่งผมเอาตัวอยู่ที่ปลอดภัยพอผมสั่งเสร็จปุ๊บทุกคนเข้าใจภาพที่ผมต้องการโอเคจะจบบอมอะไรเงี้ยหรือว่าจัดการเนี่ยผมจะไม่พูดเลยผมจะมองเป้าแล้วผมก็เดินเทรดละผมสั่งปุ๊บโอเคหน้าที่ผมเสร็จละตรงนั้นหน้าที่ต่อไปผมเดินเข้าไปเทรดเพื่อนยิงมองเป้าแล้วก็ยิงก็คือเราเคลียร์ก่อนเอาให้เสร็จก่อนว่าทุกคนอยู่แบบแผนเดียวกันแล้วที่เหลือก็เดินชอบเห็นนะเดินมาคนเดียวแล้วก็มาหลอกคนเดียว
แล้วก็ทำตัวเหมือนมี8คนตลอดเวลา ก็อย่างนั้นก็เป็นวิธีอันหนึ่งแต่ว่าหลังๆช่วงที่ผมซ้อมกับพี่ผมรู้ว่าพี่อ่านผมออกใช่ไหมผมทำไงรู้ว่าผมหลอกตัวเองแล้วผมก็เอาเพื่อนตามหลังมาเต็มเลย แล้วแบบโอเคให้พี่คิดว่าผมหลอกพี่แล้วผมก็เข้าตรงนั้นแหละ ก็แต่ละคนก็มีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันอย่างนี้โอเคงั้นอยากรู้ว่านอกจากความรับผิดชอบและประสบการณ์ที่ต้องมีแล้วนั่นอ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับหน้าที่ IGL ก็คือการกำหนดทิศทางของทีมใช่ไหมว่าแบบ big picture ของทีมมันเป็นยังไงอยากรู้ว่าสำหรับ IGL สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือการทำงานกับโค้ชใช่ไหมเรื่องแบบการที่เราได้แผนมาจากโค้ชหรือว่าการคุยกับโค้ชคือเป็นแค่หน้าที่ของพี่หรือว่า แต่ก่อนนะมันคือเป็นหน้าที่ของพี่ เพราะว่าส่วนใหญ่ฟอสจะเป็นคนให้ดูภาพรวม จะให้ดูภาพรวมใหญ่ๆเลย แล้วก็จะชอบมีวิธีการแปลกๆมาวิธีการใหม่ๆมา ซึ่งถ้าพูดตามตรงอ่ะคือพี่รู้ทุกอย่างแหละเพราะพี่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่ต้น พี่รู้ทุกอย่างของ Valorant แล้วแต่ที่ฟอสสอนอ่ะมันไม่ใช่ Valorant ที่ฟอสสอนมันคือวิธีการเล่น FPS มันคือเบสิกแล้วก็มันคือที่อาจจะล้ำไปกว่านั้น เอาเกมอื่นมาประยุกต์ด้วย คือฟอสมันเก่งในความคิดสร้างสรรค์ว่าแบบว่านี่อาจจะเป็นเมตาใหม่ก็ได้นะ นี่อาจจะเป็นอย่างนี้ใหม่ พี่อะเก่งตามก็คือเราตามเกมอยู่เนี่ยเกมตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยเก่งเราเล่นตัวนี้ดีกว่าเพราะตัวนี้เก่งแต่ฟอสมันจะเริ่มแบบมันจะเป็นคนคิดค้นดีกว่าแบบอันเนี้ยอันใหม่แล้วเราก็จะมานั่งฟังว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะ แล้วถ้าเราไม่เหมาะเราก็บอกว่าฟอสหูปาก แล้วฟอสก็จะโอเค make sense แต่ว่าเพราะเขาป้อนไอเดียเราพวกเนี้ยมันทำให้เราแบบปิ๊งไอเดียใหม่ๆแบบว่าวันอยู่ดีวันดีคืนดีเรากลับมาเฮ้ยจะเล่นคอมนี้ว่ะก็คือคอมเฮเว่นแล้วทุกคนคิดว่ามันเป็นแผนคนอื่นมันคือแผนของพี่100%เลยเพราะพี่นอนแล้วตื่นขึ้นมาแบบเฮ้ยคอมโบนี้แม่งโหดจังอยากลองเล่นแล้วก็เดินไปบอกฟอสว่าฟอสกูจะเปลี่ยนแผนกูจะเล่นตัวนี้มันก็โอเคลองดูแล้วเราก็คิดออกแต่เพราะเขาอะวางแผนมาให้ด่านอื่นมาปุ๊บแล้วเราอะมาคิดประยุกต์เองเราก็เลยเอามาใช้ส่วนโจวี่อะจะเป็นคนที่เป็นเหมือนสะพานให้กับพี่กับน้องๆก็คือเขาอะจะค่อนข้างดูที่ไมโครว่าแบบถ้าสมมติมีเล่นไม่ดีเขาจะดูมีทำไมเล่นไม่ดีกล้องเล่นไม่ดีทำไมกล้องเล่นไม่ดีปุ๊บแล้วเขาจะไปบอกแล้วคือมันก็ไม่ค่อยเพอร์เฟกขนาดนั้นเพราะมันมี language barrier ถูกป่ะแต่โชคดีมันมี Chat GPT อันนี้เรื่องจริงเลย อันนี้คือเรื่องจริงเลย โชคดีมันมี Chat GPT แล้วพี่บอกว่าโจวี่แล้วลองใช้แปลดูไหมแล้วพอใช้ Chat GPT แล้วพี่ไปอ่านคำแปลแม่งเป๊ะเว้ยแม่งเป๊ะมากไม่เหมือน Google Translate ที่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้มันมั่วอันนี้คือมันเข้าใจคอนเซปต์เกมด้วยมันเข้าใจว่าเราพูดถึง Valorant อยู่แล้วมันก็อธิบายได้ดีโจวี่ก็เลยกลายเป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวของทุกคนโดยที่แทบไม่ต้องผ่านพี่เลยแค่บอกว่าเราอยากทำแบบนี้นะแล้วเราก็คุยกันว่าเอาแบบนี้แล้วกันโอเคดีลแล้ววันนี้ภาพรวมเป็นอย่างนี้เราก็ถามโจวี่ภาพรวมเป็นอย่างนี้เราควรต้องแก้ตรงไหนโจวี่ก็บอกตรงนี้แล้วพี่ก็เลยบอกว่างั้นเพิ่มตรงนี้ไปด้วยเห็นด้วยไหมเห็นด้วยแล้วก็ให้เขาเอาไปแก้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่คุยกับโจวี่แล้วก็ส่งมอบหน้าที่ที่พี่ต้องการให้โจวี่ก็ไปส่งให้น้องๆหรือโจวี่อยากให้อันนี้ส่งไว้ให้พี่แล้วก็ไปเรียกน้องแต่ฟอสอาจจะดูแบบภาพรวมซะทุกอย่างก็คือแบบว่าฟรอสเป็นคนคิดอะไรใหม่ๆส่วนพี่ก็รู้ว่าเบสิกอะไรที่ดีก็มาผสมกันใช่แล้วเราก็เป็นคนเลือกเป็นคนคัดกรองทุกอย่างเพราะว่าบางทีมันไม่เหมาะกับน้องๆนะอย่างเช่นแบบจะให้ไปเล่นคอมฟานาติกแบบฟานาติกก็ไม่น่าเวิร์กโหทุกคนเราก็ไม่ได้มีคนที่คิดได้แบบล้ำขั้นขนาดนั้นมันก็ไม่น่าเวิร์กอะไรประมาณนั้นเราเล่นอะไรง่ายๆที่อาจจะเวิร์กกับทีมเราดีกว่าก็คือแบบก็พี่เป็นคนที่เข้าใจภาพรวมของน้องๆส่วนฟอสเข้าใจภาพรวมของเพิ่งมาเข้าใจนะไม่ได้พูดว่าเข้าใจนานแล้วเพิ่งมาเข้าใจเนี่ยเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนั้นแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะเหมือนน้องมันไม่ถนัดแบบนั้นแต่ว่าน้องมันถนัดแบบอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนไปทำแบบอื่นน้องของมีทำยังไงแบบว่าทุกคนช่วยกันกับโค้ชไหมหรือว่าเราเป็นคนรับหน้าที่ส่วนใหญ่คือจะเป็นพี่กันมาบอกว่าอยากเล่นคอมนี้วะแล้วเขาจะมาถามผมมีว่าไงมีอยากเล่นไหมคือสิ่งที่ผมชอบคือสิ่งที่ผมอยากทำเนี่ยก็คือผมอยากนั่งถามผู้เล่นเลยว่ามึงอยากเล่นอะไรผมไม่อยากถามแต่ละคนว่าอยากเล่นอะไรมากกว่ามั่นใจอะไรมากกว่าผมคิดว่าการที่คนนี้ได้เล่นตัวที่มั่นใจมันจะส่งผลดีกว่า
ต่อทีมเรามากกว่าไหมเพราะว่าเราไปนั่งบังคับเล่นตัวนี้คอมนี้อย่างนี้อย่างที่พี่ทีมบอกเราอาจจะไม่ชอบหรือว่าไม่ใช่สไตล์นั้นผมอยากให้ทุกคนมานั่งบอกว่ามีความคิดกูอยากเล่นตัวนี้ว่ะเพราะกูถนัดเพราะกูชอบโอเคเล่นอย่างนี้กันเพราะว่ามันเป็นตัวของเราเองทีมเราจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าลองก่อนลองก่อนไหมอะไรเงี้ยคนนี้อยากเล่นไวเปอร์ลองเห็นเจนจีเราอยากลองเล่นตามลองเล่นด้วยกันลองประมาณนั้นก็จะเป็นประมาณนั้นมากกว่าแล้วก็ถามว่าแผนเยอะไหมคือทีมผมแทบไม่มีแผนใช่ทีมผมแทบไม่มีแผนเลยอะคาเดมี่แทบไม่มีเลยคือวิธีเล่นก็คือผมสั่งดิฟคือหยุดมาจากผมทุกอย่างเลยก็คือผมอยากเล่นอย่างนี้ผมจะเล่นดีฟอลต์อย่างนี้แล้วผมก็เล่นตามเกมรีแอคอะไรเงี้ยผมจะเล่นอย่างนี้ตลอดเลยแผนสคริปต์น้อยมากแต่ถามว่ามีไหมมีแต่ว่าแบบใช้ในตอนที่แบบมันคิดไม่ออกละแบบไอ้เหี้ยไม่แพ้อะไรเงี้ยใช้หน่อยอะไรเงี้ยก็วางเบสิกไว้แล้วก็ค่อยหน้างานเราเจออะไรเราก็ค่อยรีแอคตามใช่อันนั้นอ่ะเป็นเหมือนวิธีที่เราเล่นปีที่แล้วถูกป่ะเพราะเราไม่ค่อยมีแผนเราจะจำชื่อแผนไม่มีเลยเพราะเราแทบไม่มีเลยเราไม่มีแผนเราเล่นตามหน้างานเรามี default เราพูดง่ายๆ default A default B จบแล้วเราไปหาข่าวจากตรงนั้นแล้วก็เล่นต่อใช่แต่เหมือนช่วงหลังอะเริ่มยากมันยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าพอมีแค่นั้นอะทุกคนมันก็คิดเยอะไงแล้วบางทีเราก็ไม่อยากคิดแล้วก็เลิกให้น้องๆคิดแล้วก็เหมือนหมีแหละที่บอกว่าเอาโยนมาว่าทุกคนอยากเล่นตัวอะไรใช่ไหมแบบทุกคนอยากเล่นอะไรพี่ก็โยนไปว่าทุกคนอ่ะจะเล่นตรงเนี้ยยังไงแบบว่าแผนพี่เริ่มมาเล่น3คนตรงนี้1คนตรงนี้1คนนี้แล้วหลังจากนั้นเราจะ transition ยังไงแล้วเราจะไปอยู่ตรงนี้แล้วพออยู่ตรงเนี้ยอยากทำอะไรทำเลยแต่ต้องเวิร์กแล้วก็ไปหาเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็มันก็เป็นแผนแล้วทุกคนก็จะคราวนี้ทุกคนเริ่มรู้แผนแบบมีแผนของตัวเองแล้วเพราะว่ามันไปทำแล้วมันเวิร์กมันก็เลยบอกอย่าใช้แผนเนี้ยแล้วมันก็เล่นเดี๋ยวเราเล่นแผนนี้กันอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นแผนของทุกคนเองบางทีพี่อยู่อย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยมันทำอะไรกันแต่แบบทุกคนมันมีไอเดียแล้วว่าตรงนี้เล่นยังไงเหมือนเราวางไว้มันก็เป็นแผนแล้วพอใส่ไปเรื่อยๆแผนมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนรู้ว่าแผนมันคืออะไรแต่เพราะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนผู้เล่นเรื่อยๆทุกคนเลยเข้าใจว่ามันมันเลยรู้กันว่าต้องทำอะไรเงี้ยแต่พอแต่ก่อนเล่นแบบนั้นอ่ะมันยากนิดนึงตรงที่ก็เหมือนที่บอกพอตันปุ๊บคือคราวนี้มันคือหัวเรา 100% ก็เหมือนที่เจอจีล่าสุดอ่ะพอตันปุ๊บคือมันหัวเรา 100% เลยแล้วเราไม่ได้ยินตัว3แล้วเพราะว่าทุกคนก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรแต่เราอ่ะคิดก่อนเรายังไม่ทันอธิบายเวลามันน้อยลงเรื่อยๆเราก็เลยเดินนำไปก่อนแล้วก็ตาย yes แม่งเหมือนกันเลยใช่มันคือเรื่องปกติแล้วพี่เลยบอกว่าเหมือนพี่เริ่มต้องเปลี่ยนละว่าทุกคนมันต้องเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำอะไรแล้วมันต้องเริ่มเดินไปของด้วยตัวมันเองแล้วเราต้องพยายามเอาตัวเองออกมาจากมันให้ได้มากที่สุดไม่งั้นทีมมันจะไม่เดินก็คืออย่างไรก็มีเซตอัพเล็กๆน้อยๆไว้ก่อนว่าแบบเหมือนให้เราเหมือนต้องถ้าง่ายก็คือสอนให้หมีมันล่าปลาเองไม่ใช่ล่าปลาให้หมีอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะก็เหมือนเราสอนเราโยนน้องไป3คนว่ามึงอยู่ตรง B เนี่ยแหละมึงหาวิธีว่าจะกันยังไงจะโรเทตกันยังไงอะไรใช่แล้วก็อัดมันไปเรื่อยๆแต่มันก็มีแบบสำหรับผมนะในความคิดผมอ่ะคือผมคิดว่าไอ้ที่เราเล่นกันปีที่แล้วคือเรามาจดอยู่เราจะมาเล่นเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าคนจากไม่รู้เลยศูนย์แล้วแบบไม่เคยลองเล่นมันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะเข้าใจเพราะแบบมันไม่สามารถแบบปุ๊บปั๊บแล้วเข้าใจได้แล้วถามว่าถ้าเข้าใจนอกเกมโอเคมันอาจจะไม่ยากเท่าในเกมเพราะว่าพอเข้าอยู่ในเกมเราต้องอย่างนี้ต้องยิงด้วยอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยมองแบบด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าไม่ต้องใช้เวลานานมากแน่นอนถ้าจะสอนให้คนนึงเป็นผมก็เลยคิดว่าโอเคตัวอยู่ Academy อันนี้ทีมใหญ่เนาะเพราะว่าทีมใหญ่ก็ต้องแข่งขันต้องชนะใช่แต่ของผมไม่รีบโอเคผมจะสอนทีละคนผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคนจะต้องเป็นแต่ถามว่าคือบางทีผมอธิบายไปเหมือนคนนี้จะเข้าใจนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่เข้าใจเพราะว่าผมสอนไม่ดีหรืออะไรผมแบบถ่ายทอดไม่ได้หรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันยากคอนเซ็ปต์มันยากเพราะว่าก็อย่างพี่สอนหมีพี่สอนหมีใช่ป่ะพี่คิดว่าหมีเข้าใจแต่หมีไม่ได้เข้าใจจนกว่าหลังๆจริงๆที่หมีเข้าใจแบบตอนที่พูดว่าผมเข้าใจพี่ตอนที่อยู่เกาหลีด้วยกันพี่ก็รู้สึกว่าไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นแต่พอผ่านไปเรื่อยๆแล้วพอเราเล่นเองแล้วตอนที่เราเล่นไวเปอร์ตอนเจอเปเล็กเหมือนพี่ยังไม่เราสู้ปุ๊บตัดเนี่ยเดินละคือเรารู้แล้วว่าจังหวะเนี้ยมันคือจังหวะของเรามันมาด้วยตัวเองแต่พวกเนี้ยมันใช้เวลา3 เดือน4 เดือนกว่าจะสอน
แล้วทีมเนี้ยมันไม่ได้มีเวลา 3-4 เดือนแล้วตอนแรกอ่ะพี่ก็คิดเหมือนกันว่าจะต้องสอนแบบนั้นก็สอนบอลแบบนั้นแหละโหแล้วบอลก็มาจากแคนที่มีเหมือนกันเลยถูกไหม ไม่เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นไอเดียไงมันไม่ได้อยู่ในระบบของผมบอลไม่ได้ อันนี้คือมึงกันไว้ก่อนเลยไม่ใช่ ใช่ กู ไม่ใช่กูเพราะว่า ใช่ ตอน ใช่ นั้น ไม่รู้ก็คือมาเหมือนไม่รู้อะไรเลยถูกปะแล้วพอมาบอลก็เล่นงง แล้วบอลก็เล่นยากมาก เพราะว่าบอลไม่เข้าใจ แต่มันต้องใช้เวลาซึ่งเราไม่มีเวลา พี่จะต้องแข่งผลจะต้องออกเราต้องไปแบงคอกแล้วเราก็จะมานั่งไม่เป็นไรนะ อย่างงู้นอย่างงั้นไม่ได้ถูกปะแต่เอาพูดตามตรงก็ไม่เป็นไรนะอยู่นะ เพราะว่าตอนนั้นรู้ว่าบอลอ่ะ เพิ่งเข้า มัน มา เพิ่งเข้ามามันยาก พี่ก็ไม่ได้กดดันบอลเลย กดดันตอนแรกแล้วบอลบอกว่ารับไม่ไหว ไม่ได้เชิงรับไม่ไหวหรอกแบบคนอื่นมาพูดว่าแบบน้องมันดูกดดันนะพี่ก็เลยบอกโอเคงั้นพี่ไม่พูดพี่จะพูดน้อยลง แล้วพี่ก็ไปกดดันคนอื่นแทน มึงรับแทน เพราะว่าคนอื่นมัน ก็อยู่ รับได้ มาแล้วอะ อยู่มาแล้วก็รับได้ แล้วก็ไปฟิกที่คนอื่นก่อน แล้วค่อยมาให้เวลาบอลก่อนให้เวลาบอลแล้วตอนนี้บอลก็เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มรู้แล้วต้องเล่นยังไง แล้วเริ่มแบบเริ่มสบายขึ้นเพราะพวกเนี้ยพอมันเข้าใจแล้วก็อย่างที่บอกมาเข้าใจเลย แต่ว่าตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่าเราก็มีเวลา เพราะว่าทีมเนี้ยมันจะอยู่อีกนานแล้วถ้าพี่มัวแต่เป็นเสาหลักตรงกลาง แล้วกระจายความรู้ออกไปทุกเกมทีมนี้มันก็จะตายถ้าพี่ไม่อยู่ แต่ตอนเนี้ยคือพี่มาอยู่ข้างๆแล้วทุกคนมันต้องเล่นกันให้ได้นะเว้ยมันต้องหาวิธีเล่นกันได้พี่ไม่อยู่ทีมมันก็จะไปได้ มันก็เลยเป็นเหมือนการ transition ของพี่ด้วยว่าวิธีการซ้อมวิธีการสอนมันจะต้องเปลี่ยนแล้วน้องๆก็เริ่มคิดเองได้แล้ว โอเค เราพูดถึงเรื่องการที่เราจ่ายแผนวิธีการคุยกับน้องๆแต่อยากรู้ว่าเราปลุกใจคนในทีมยังไงแบบเกมที่แพ้หรือว่าซ้อมมาแม่งไม่ใช่วันของเรา จริงๆพี่ก็แค่พูดว่าแบบว่าคือทุกอย่างมันคือมันแบบที่เราทำมันก็จะมีผลลัพธ์ของมันถูกปะอย่างเช่นตอนล่าสุดที่เราแพ้เซต้าพี่ไม่อยู่อาทิตย์นั้นใช่ไหมแล้วเราแพ้เซต้าพี่เนาะรู้ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเสียใจทุกคนเศร้าจัดเลย แต่พี่ก็แบบเศร้าเหมือนกันเก็ตป่ะเพราะว่ามีเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนพี่ก็ไปบอกว่าเฮ้ยแต่อันเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าเรารู้ไงว่าถ้าเราซ้อมมาเราชนะ ถ้าเราพร้อมจริงๆเราชนะ แปลว่าการซ้อมมันมีคุณค่า ถ้าเราทำเท่านี้แปลว่าเราจะได้เท่านี้ถูกไหมแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเราทำเท่านี้ เราก็เลยได้เท่านี้มันสมควรแล้ว แล้วเราลองมาทำเต็มที่กันกับแมตช์ทีวันแล้วถ้าเราไม่ได้ทีวันอันนั้นเราค่อยเสียใจดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ซ้อมเต็มที่เราจะหวังผลลัพธ์เต็มที่ได้ไงพี่ก็พูดอารมณ์ประมาณนั้น แล้วพอเราไปได้แข่งทีวันเราก็ชนะพี่ก็เลยแบบรู้สึกว่าทีมเนี้ยเก่งพอ ถ้าเราทำงานเท่านี้เราก็จะได้เท่านี้เป๊ะๆก็แค่เรากำลังล่นระยะเวลาในการเรียนรู้ เพราะพี่อยากชนะทุกคนอยากชนะ แต่น้องๆมีประสบการณ์แค่ปีหนึ่งบางคน4 เดือนและบางคน4 เดือนจะมาให้ชนะเจสันจริงที่มีประสบการณ์5 ปีมันไม่ได้มันไม่ make sense ถูกปะแต่เรากำลังล่นระยะเวลานั้นมาให้มากที่สุดให้ได้แล้วเราแค่ทำงานหนักขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าทุกคนก็สิ่งที่เราทำมันได้ตามผลลัพธ์อยู่แล้วเราก็แค่ต้องทำงานหนักขึ้นแค่นั้นเอง ต้องมีไงปลุกใจเพื่อนยังไงวันที่แบบแบดเดย์ให้เข้า ChatGPT ป่ะ คือทุกวันที่เราซ้อมแพ้อะคือหนึ่งเลยผมจะนั่งคิดอยู่แล้วว่าทำไมมันถึงแพ้ผมจะไปนั่งดูย้อนหลังคนเดียวนี่แหละก็ดูเลยแหละบางทีแบบซ้อมอยู่แล้วแบบทำไมเราเมื่อกี้แพ้วะผมเปิดเลยอะไรเงี้ยแบบทำไมถึงแพ้ผมก็บอกแต่ถ้าสมมุติว่ามันบางเรื่องแบบว่ามันอัลลัคกี้อะไรเงี้ยแบบมันแก้อะไรไม่ได้อะแล้วก็ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยก็ซวยไปอะไรเงี้ยแบบว่าแล้วแบบบางตอนที่ผมเล่นอ่ะคือผมเป็นคนไฮแมนอยู่ไงผมตะโกนช่วงนี้ก็มีคำว่าสู้ มีได้ยินไหม สู้แบบเป็นโรนัลโดช่วงเนี้ยแล้วแบบทุกคนก็แบบสู้แล้วทุกคนก็ตลกอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องเครียดแบบพอมันเครียดอ่ะเราก็แบบไม่เป็นไรนะวันนี้กูว่ามันแพ้แต่ว่าเราซ้อมกูว่าเราก็พัฒนาขึ้นแต่ต่อให้สกอร์มันแพ้แต่รู้สึกว่าวันนี้เราเป็นไอเดียแล้วแบบมันดีว่ะมันดีกว่าวันอื่นแต่วันอื่นชนะแต่วันนี้เราแพ้แต่ผมรู้สึกวันนี้แหละ
ต่อให้มันแพ้ไม่เป็นไรเราพัฒนาแล้ว ก็คำพูด ChatGPT ที่เคยให้มึงมาก็ยังฝังอยู่ ก็ฝัง ชีวิตเลย วันนี้แพ้ไม่เป็นไร เราเอาใหม่วันต่อไป ก็ทุกครั้งที่ผมซ้อมแพ้ผมพูดคำนี้ทุกครั้งต่อทุกคนแล้วทุกคนก็ช่วงนี้ก็ทุกคนเริ่มพูดตามแล้ว เฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่ฝังไหม ฝัง ไม่แต่เหมือนวิธีการของทีมใหญ่อะมันจะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่เราจะมีเป้าหมายของวัน แล้วเราก็จะเขียนเป้าหมายของวันไว้บนบอร์ดใช่ไหมว่าเราทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วบางทีน้องๆทุกคนเข้าไปเล่นแล้วพอสกอร์มัน12เรา0เงี้ยมันก็รู้สึกว่าเราไม่เก่งวันนั้นเราแพ้3เกมรวดเลย แล้วทุกคนก็คงจะคิดว่าโดนด่าได้เลย แต่ไม่เพราะว่าวันนั้นน่ะพี่เน้นแค่สมมติ1-10คือจบราวพี่เน้นแค่1-4แล้ว1-4ของทุกราวเราตอนนั้นคือเพอร์เฟกต์มากคือเราไม่เคยตายก่อน เรานำตัวนำตลอด นั่นคือเป้าหมายเราในวันนั้น พี่ก็เลยตอบทุกคนได้ว่า ทุกคนคิดว่าวันนี้เป็นไงผมบอกก็ไม่ค่อยดีครับแล้วพี่บอกไม่พี่คิดว่าวันนี้ดีวันนี้ดีมาก เพราะเป้าหมายเราคือเท่านี้เราทำได้เท่านี้ perfect เราโดนนำ12-8ไม่เป็นไรเพราะเราซ้อมแค่1-4เดี๋ยวไอ้5-6 5-10เราค่อยไปทำตามถ้าตอนนั้นไม่เวิร์กเราค่อยเสียใจเราค่อยมานั่งหาวิธีแก้กันแต่วันนี้ทำดีแล้วก็จะโฟกัสเป็นแบบทีละสเต็ปไปซะดีกว่าช่วงนี้นะ ผมว่าเราอะรู้อยู่แล้วว่าแบบว่ามันดีขึ้นหรือว่าเรา แต่คนอื่น ต่อให้ ไม่ ซ้อม รู้ ใช่คนอื่นซ้อมแพ้ก็แบบเป็นโค้ชเนี่ยนั่งดูเนี่ยเขาก็แบบอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยไม่ซ้อมแพ้ว่าทำไมอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะรู้ว่ามันดีแล้วโอเค มันแพ้ไปเถอะในซ้อมอะมันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วอะ ก็คือเราเป็นคนเห็นภาพรวมเรารู้ว่าวันนี้เราต้องการอะไร ถ้ามันถึงตรงนั้นอย่างน้อยก็คือ ส่วนใหญ่อะที่จะหงุดหงิดที่จะอารมณ์เสียคือมันมีเกิดการพลาดซ้ำๆเหมือนเดิม อันเนี้ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าได้ตัวหนึ่งกลับนะเราก็ไม่กลับ เพราะว่ามันจะมีอยากเป็นฮีโร่อยากคัดอยากเท่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเนี้ยคือมันเป็นนิสัยที่ถ้าสมมติเราแพ้อย่างเงี้ยในแข่งจริงๆเนี่ยทุกคนมันจะเสียขวัญมากมันจะเสียขวัญมากแล้วเราพยายามให้มันไม่อยากให้เสียราวฟรีๆอย่างนั้นไปดีกว่าอารมณ์มาเราก็เลยต้องฝึกตั้งแต่ในซ้อมเพราะว่าถ้าเราไม่ทำตั้งแต่ในซ้อมมันก็จะไปโชว์ในแข่งอยู่ดีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาพี่ไม่ค่อยด่าแบบว่าไร้สาระพี่จะด่าแบบเฉพาะคิวราวที่แล้วพี่เพิ่งพูดนะสมมุติถ้าเป็นคิวใช่ปะไอ้กล้องอย่างเงี้ยอยู่ดีของเต็มมือเลยเท่มากครับผมจะเดินเข้าไปอีกอะไรเงี้ยบอกก็แต่เหมือนทุกวันนี้ทุกคนเริ่มรู้ตัวแล้วเริ่มแบบว่าผมเองพี่เชื่อ my bad ว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเริ่มเอา culture นี้เข้ามาว่าแบบว่าถ้าผิดเราก็แค่ยอมรับมันไม่มีใครว่าหรอกถ้าเราไม่ยอมรับสุดท้ายมันก็เป็นโดนด่าอยู่ดีแต่แค่ทุกคนรวมหัวกันด่ามึงกับมึงยอมรับเลยจบว่าเดี๋ยวผมแก้ตรงนี้แค่นั้น ก็อยากรู้ว่าในฐานะ IGL โรที่เราเล่นอะมันสำคัญไหมหรือว่า IGL โรอะไรก็ได้ ถ้าสั่งรู้เรื่องหรือว่าเล่นได้ ไม่รู้อะไรก็ได้นะ สำหรับผมนะผมว่าโลอะไรก็ได้ แต่ผมว่ามันจะมีตัวที่แบบทำให้แบบเราสั่งได้ง่ายขึ้นพวกแบบตัวที่สามารถทำข่าวได้คนเดียวอะมันช่วยแบบเราไปทำแค่คนเดียวแบบขี้เกียจมานั่งบอกถ้าสมมติเราเล่นคิวจอยเงี้ยแล้วเราส่งไอ้นิวไปทำข่าวหลอกหน้าเอดิแล้วถ้ามันเดินเข้าไปแล้วแบบมันทำอะไรไม่เป็นอ่ะแบบว่าเราไม่ไว้ใจ ไม่รู้หลอกยังไงเราไม่ไว้ใจ ใช่เราไม่ไว้ใจอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันกลัวใช่ แต่ถ้าเราเล่นตัวที่แบบอย่างผมเล่นตัวแบบหลอกข่าวเองอ่ะกูไปหลอกคนเดียวขอควันตรงนี้ดิเดี๋ยวกูหลอกเองนะพวกมึงอยู่นิ่งๆไว้ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมึงรอตีตรงนั้นไปเดี๋ยวกูไปหลอกตรงนี้เองอะไรเงี้ย ก็มันเป็นตัวที่พี่เล่นนั่นแหละมาแล้วมึงก็เล่นตามแล้วมันรู้สึกหลอกง่ายไงถึงเวลาที่เราหลอกกัน แล้วก็ตอนนั้นก็แค่หมีเล่นไว้ฝั่งหนึ่งนะรอนะหมีเก่งกับแบนแล้วก็ปีเตอร์มาแล้วก็เอาปีเตอร์วิ่งไปตาย พร้อมของหลอกแล้วก็อีก3คนเข้าเพราะเราเป็นตัวหลอกเรารู้ว่าของที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเชื่อคือชิ้นนี้ ใช่ เพราะเราใช้อยู่ตลอดเวลาแต่บางทีถ้าสมมุติว่าเป็นคนอื่นเล่นตัวเนี้ยมันก็จะไม่รู้ว่าแบบ ไทมิ่งเป็นยังไง ของเนี้ยจะดึงคนมาได้หรือเปล่าของเนี้ยคือตอนที่เราตีนะของคือบางทีมันอาจจะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนไม่รู้ว่าที่จริงอ่ะไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะมันเชื่อว่าเราจะตีอ่ะเพราะชิ้นนี้หรือชิ้นนี้หรือคนนู้นหรือคนนี้ เราอาจจะเป็นคนรู้ เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนวางแผนไว้ว่าเนี่ยพอเราจะตีจริงๆมันจะเป็นแบบนี้ แต่พอเราจะหลอกมันจะหน้าตาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมีอย่างหนึ่งที่แบบเล่นตัวนี้มันง่ายคืออะไรวะพอเราไปหลอกอีกที่หนึ่งอ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามมันจะอยู่เนี่ยเราจะรู้ว่า
เราหลอกสำเร็จหรือไม่สำเร็จถ้าเราหลอกไม่สำเร็จอ่ะผมจะมันคิดว่าเราหลอกอย่างพี่แบบผมไปหลอกคนเดียวพี่ก็ดูว่าไอ้เหี้ยหนีหลอกแน่ไอ้สัตว์อะไรเงี้ยผมก็จะบอกมึงมาเลยมาหากูเลยตีแม่งเลยมันรู้เนี่ยรู้มากเนี่ยก็เอาตรงเนี้ยอะไรเงี้ยมันจะมีตรงนั้นซึ่งถ้าสมมติส่งใครไม่รู้ไปอ่ะแล้วแบบกูหมาไปปึ๊บโอเคกูหมาตามที่มึงบอกแล้ววิ่งกลับแล้วฝั่งตรงข้ามรู้ว่าไอ้ที่นี่มาหลอกคนเดียวแม่งสแต็กฟรีเนี่ยใช่แล้วเราไปตี4คิดว่าจะชนะแล้วล่ะใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละซึ่งแต่เหมือนถ้าพูดตามตรงคือถ้าเป็นคนที่เล่นตำแหน่งนั้นได้ดีจะรู้อยู่แล้วเพราะตอนที่อยู่กับฟ็อกมันรู้มันแบบเป๊ะเลยสมมุติถึงตอนนั้นมันก็เคยเป็นไอเจียวถูกไหมมันเป็นไอเจียวมาให้ทั้งทีมมันรู้ว่าเนี่ยหลอกเข้าไปยังไงก็ตีไม่แตกกลับมามันก็จะเรียกอย่างกล้องตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วว่าพี่มันแปลกๆว่ะแม่คนอยู่เพียบเลยว่ะถ้ามันไม่มียิงของผมเลยทุกคนแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยทุกคนจะเริ่มแบบมันจะเริ่มเข้าใจกันแล้วมันใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมขอไปดูนะแล้วบางทีมันก็จะมีทีมเก่งๆมันก็จะมีแบบไม่ยิงของเหมือนรู้ว่าจะหลอกแต่มันก็อยู่แล้วเราก็แล้วก็ไปเจอต่อไปเจอสไนตุ้มหลับแล้วเราก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันจะหลอกยากตรงที่มันมีสไนแหละมันไม่ยิงของแล้วก็เราก็ทำไมไม่ยิงของเดินเข้าไปเจอสไนยิงตุ้มตายแล้วก็ไม่ทันละก็คือโรอะไรก็ได้เอาจริงๆแต่ยกเว้นรู้ใจดียกเว้นดูลิทมันเข้าไปก็หลับก็ถ้าสมมุติกูสั่งแล้วกูแดงเข้าไปยิงคืออีก4คนไม่ต้องทำใครไปรู้มึงอาจจะแบบเดี๋ยวกูขอเดือนเพิ่มด้วยกูยิงให้กูแบกด้วยกูสั่งด้วยโอเคก็ทุกตัวยังไม่โดนลิลานโอเคแล้วอยากรู้ว่าการที่เราเป็น IGL เนี่ยถ้าเราออกจากทีมเนี่ยมันจะส่งผลต่อทีมมากไหมหรือว่าเรามีการเตรียมอะไรไว้เพื่อสถานการณ์นี้ไหมอย่างพี่ไม่มากแหละสำหรับพี่นะแต่ก่อนนะมากแต่ก่อนนะปีที่ผ่านมาถ้าพี่ออกจากทีมนี้ไปพี่ว่าทีมนี้ลำบากมากเพราะว่าเราครึ่งไทยอังกฤษแต่ตอนนี้ไทยล้วนแล้วถึงแม้ว่าตอนแรกพี่จะมาเป็นแบบว่าคิดให้น้องๆแต่ตอนนี้ก็อย่างที่พี่บอกเริ่มแยกตัวเองออกมาแล้วเพราะว่ารู้อยู่แล้วเราก็ไม่ได้อยู่จนแบบเคี้ยวหมากแล้วก็เล่นหรอกเราก็ต้องสอนวิธีการเรียนรู้ให้น้องๆแล้วเริ่มให้น้องๆไปเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเราก็เริ่มถอยออกมาแล้วหน้าที่พี่ก็พยายามให้มันลดลงแต่ในที่จริงมันก็ไม่ลดลงหรอกแค่มันดูเหมือนมันลดลงแบบว่าให้น้องไปคิดกันเองแต่ถ้ามันแก้ไม่ได้สุดท้ายเราก็มีคำตอบให้อยู่แล้วแต่เราแค่พยายามไม่ยุ่งเราไปคุยกับโค้ชหลังบ้านว่าเราจะต้องแก้ตรงนี้ตรงนั้นนะเราดูออกว่ามันจะต้องแก้ตรงไหนแล้วเราก็ดูว่าน้องสามารถแก้ได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าก็คือเราพยายามปลุกฝังให้คิดเองใช่ก็คือถ้าจบปีนี้ไปพี่ว่าปีหน้าทีมนี้เล่นได้โดยที่ไม่มีพี่ว่านะถ้าต้องดูในแข่งก่อนว่าจะออกมาตามที่คิดหรือเปล่าแต่พี่ว่าทีมนี้น่าจะไปรอดแล้วมีปลูกฝังอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ายังเอาแบบทีละนิดทีละหน่อยทีมผมนะอะคาเดมี่คือตรงข้ามกับพี่ทีมคือถ้าไม่มีผมตอนเนี้ยน่าจะทีมแตก แล้วก็บวกกับน่าจะเล่นมั่วแล้วก็คือตอนเนี้ยคือผมว่าทุกคนคือแบบทุกคนพี่โยพี่อันอะไรเงี้ยบอกผมตลอดคือทีมเนี้ยถ้าสมมติผมไม่อยู่คือชิบหายแน่นอนคือหนึ่งนะคือผมตอนเนี้ยคือแบบผมให้กำลังใจทุกคนผมเป็นไฮแมนเวลาที่แบบทุกคนนี้ผมสั่งผมหาอะไรมาให้ใหม่ๆให้มันลองเล่นดูอะไรเงี้ยคือแบบผมแทบจะทำทุกอย่างแล้วแบบผมก็ต้องมานั่งแบบดูแลความรู้สึกของทุกคนด้วยอะไรเงี้ยมันก็คือพี่ปีที่แล้วก็คือพี่หมีเป็นพี่ปีที่แล้วก็คือ2024ที่ถ้าพี่ออกไปตอนนั้นก็คือทีมเจ๊งแต่ตอนนี้ก็พอเราฝังไปเรื่อยๆพอทุกคนเริ่มเล่นเป็นแล้วปีหน้าก็เราก็จะรอดแล้วพอทุกคนเล่นเป็นหมีก็จะแบบว่าหน้าที่ภาระมันก็จะน้อยลง Fueled by the same passion as esports athletes, Zowie continuously develops tailored products, empowering gamers to bring their best out. Today, we are launching the all-new XL2566X Plus, which uses the newly developed Fast TN panel and upgraded Diac 2 technology.
The new monitor series continue to evolve, refining details to ensure players can perform their best consistently in games. โอเคแต่ว่าเราก็พูดถึงเรื่อง IGL หรือว่า In Game Leader มาเยอะพอสมควรละมาเข้าช่วงสุดท้ายของไฟท์คัพกันดีกว่า Top of Flop โอเคพี่เห็นแบบใหม่หรือยังมีเห็นแบบใหม่ยังโคโรด เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ Top of Flop ท็อป ท็อปครับ เพราะอะไรพี่ดีเหมือน เพราะว่าแมปมันแบบมันลีเนียมันแนวตรงอะแบบว่าไม่ต้องขึ้นเยอะไม่ต้องลงเยอะคือยิงแม่นอย่างเดียววัดยิงกันอย่างเดียวเลย แล้วทีมเรายิงโหดก็โอเค เข้าทางเลยมีไหม สำหรับผมแค่สปิดออกไปอะผมก็ดีใจแล้ว Let's go ไง สปิดเฮดเตอร์ สวิตมันมาครับผม เข้าอันต่อไปเลย Pearl and Split out by a new map in Top of Flop ท็อป ท็อปแบบโคตร ท็อปสุดเลยไฮไฟกูด้วย 2 แมปที่เราห่วยที่สุดออก แล้วแมปที่เราเก่งที่สุดเข้า โอเค ไม่ได้กด New Bundle Face Guard เห็นหรือยัง เห็นแล้วเท่นะที่มันปืนเอียงๆอะ ผมยังไม่เห็นเลย ท็อป พี่ทีมท็อป ทำไมมันแปลกตรงไหน ไม่แต่มันถือเอียงมันถือโกดอย่างนี้ เฮ้ย ถือแวนโดแล้วก็ตอนซูมแวนโดก็เอียง Tactical Game แบบเหมือนท่านะ เหมือนCall of Duty อ่ะ ผมฟอปด้านเกะกะ โอเค ผมแบงบังอะ ส่วนตัวให้ท็อปลองมา เอางี้คือผม เกะกะ ผมยังไม่รู้ด้วยเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูในเกมจริงๆอะ มันต้องแบบเห็นคลิปแบบ อ่ะ ลองเล่นจ ใช่ ริง ใช่ ๆ โอเค แต่ถ้ามันบังเนี้ย ไม่แค่ถือปืนเอง มันแค่ถือเอียง โกดปกติมันถืออย่างนี้ล่ะมันแค่ถืออย่างนี้ ต่อไป Pacific winner on last 3 Masters Master 3 มาที่ผ่านมา Pacific ชนะหมดเลย Top of Flop ท็อป ท็อป Top มันถึงยุคของพวกเราแล้ว Pacific is here bro สุดท้าย first team to qualify for champ ก็คือ G2 พอแต้ม Top of Flop ท็อป เพราะว่า consistent king มาทุกรายการเอาทุกรายการครับผมสำหรับ G2 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการไฟท์คัพตอนที่11ของพวกเราในวันนี้นะครับผมก็ทั้งสองคนมีอะไรจะฝากต่อแฟนคลับไหมครับ ก็อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะครับผมในสเตจ2นะครับวันที่15 กรกฎาคมนี้นะครับผมก็อย่าลืมเชียร์ทั้งทารอนทีมใหญ่แล้วก็ Academy ด้วยครับ ก็เหมือนกันครับก็ส่วนใหญ่ก็ฝากติดตามผลงานทีมใหญ่นั่นแหละครับเพราะว่าทีมเล็กก็อย่างที่ว่ากันเพราะว่ามันไม่ได้ไปไหนอะเนาะ ก็เน้นพัฒนาเราจะพัฒนาฝีมือทุกคนให้เก่งขึ้นผมจะทำให้ทุกคนเก่งขึ้นให้ได้ครับ ก็ฝากติดตามการแข่งของพวกเราทั้ง2ทีมด้วยครับ ก็ก่อนที่เราจะจบคลิปในวันนี้นะผมก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของพวกเราอีกหนึ่งรอบนะครับก็คือ Zowie นั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นใหม่สุดพิเศษสำหรับแฟนคลับ Zowie นะครับลดสูงสุด 50% 7.7 ที่ Shopee BenQ นะครับผมแล้วถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราหรือว่าพอดแคสต์อันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยในโซเชียลมีเดียต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook หรือ Instagram นั่นเองนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับพวกเราในวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ